โอ้ทำมาแล้ว โอ้ ทำมามันก็ ปาดครับวันนี้ปานอีเปกครับผม ทำมามันมาแล้วตัวนึง ขี่กับพ่อเห็ดนะพี่น้องลองเก็บเห็ดกับพ่อขี่แบบของแท้ โอ้ตัวบักใหญ่ครับผมปานอีเปกครับผมเอาเอาสองตัวครับผมโอ้แต่ว่าโดดดีครับผมปลาก็ได้เอาโอ้สองตัวไปเบิดแล้วเอาเต้นออกแล้วครับผมปลาเต้นนะครับเห็นอยู่ในสะดุ้งมีตัวหนึ่งครับผมมุมนี้นะครับอาจจะพอเห็นเท่าใดเนาะเพราะว่าสะดุ้งเป็นสะดุ้งไอ้2 เส้นหาครับผมมันทีเนาะเบิ่งจากทั้งขางนะครับแต่ว่าเป็นว่าป่ามันอยู่ลึกนะครับสวัสดีครับกับผมเปกอีสานในต้อยครับผมนะครับมื้อนี้ออกมานำพ้องครับน้ำขึ้นหลายแห้งครับผมตอนนี้ออกมาช่วงเศร้าๆครับเพียน้ำเบิ่งปลาอ้อยด้วย นะครับน้ำอยู่ปลาอ้อยครับผมหลายแห้งผมย่างมาซื้อนี่ประจำนะครับปัจจุบันย่างมาบ่ได้แล้วนะครับพุทธน้ำท่วมกกกันบักคำแปรนะครับแล้วก็อันนี้เขาเจ้าเอิ้นต้นกะเหลียงครับผมโอ้ท่วมไปหลายครับผมนะครับพุ่นฟังผุ่นน้ำก็ใกล้สิออกแกงแล้วครับผมตอนนี้น้ำขึ้นหลายแห้งนะครับมื้อนี้ก็ออกมากันครับมาเบิ่งเพิ่นยกสะดุ้งนะครับนี่เพิ่นยับเรือนะครับมายกอยู่หม่องทางยางนะครับลงไปหม่องที่เขาเจ้ายกสะดุ้งล่ะครับบัดนี้น้ำท่วมไปเบิดแล้วมันก็ยับเอามายกนี่ครับเพราะว่ามันน้ำบ่แห้งเนาะเอาปลาหลุดแล้วตัวนึงครับผมเอาเต้นออกแล้วครับผมปลาเต้นนะครับเห็นอยู่ในสะดุ้งมีตัวนึงครับผมมุมนี้นะครับอาจจะบ่เห็นเท่าใดเนาะเพราะว่าสะดุ้งมันเป็นสะดุ้งไอ้2 เส้นหาครับผมมันทีเนาะเบิ่งจากทั้งขางนะครับแต่ว่าเป็นว่าป่ามันอยู่ลึกนะครับตอนนี้นะครับก็ยังเพิ่มระดับขึ้นเรื่อยๆอยู่นะครับผมก็ตั้งใจก็ให้ระมัดระวังกันไว้เด้อครับผมครับน้ำแกงน้ำยังสิไปฮอดเนาะเอาโอ้นะครับ3ครับผมวันนี้มันต้องเอาห้างก็เลยจะน้อยแล้วเพราะว่านี่มันมันชนะแล้วทางกันอีกน้อยนึง3 เซนร้อยมันต่ำน้ำเอาน่าน2 ตัวครับผมโอ้แต่ว่าโดดดีครับผมปลาก็ได้ปลานะครับในช่วงนี้นะครับมันนะครับปลามันดีเนื้อแน่นเนื้อเต็มดีนะครับย่านฮอด3 เซนอยู่เด้อกินว่ากินนิดแล้ว
คนละก็ตาไปแล้ว เอ้า โอ้สองตัวไปเบิดแล้ว เหลือจักตัว อู้ทำกระตินดี นี่นะครับยูนิตมันก็สิตั้งสะดุ้งไว้โดนๆนะครับเพราะว่าน้ำมันเป็นน้ำบ่ไหลนะครับน้ำไหลเอื่อยๆไหลค่อยๆนะครับป่านน้ำนิ่งๆมันจะค่อยสิมาอยู่นะครับกันทรงมีติ่งเรือติ่งหยังในจังหน่อยก็ไอ้ป่าก็บ่ค่อยเข้าครับผมเอานะครับ ตัวหนึงโอ้เห็นเต็มอยู่ครับตัวหนึงครับผมเป็นปลาสอยนะครับมันปลายฤดูแล้วนะครับบ่มีปลาแปบหรอกครับผมมีแต่ปลาสอยนะครับเริ่มที่ถือกหลายเนาะมีแต่ปลาสอยแล้วครับ มันได้ไป3-4ตัวมันก็ว่าหลายคือเราเนี่ยเดี๋ยวก็มาถือกดอกมันบ่อนมันเต้ต้นมันเลี้ยงน้ำย่อยกับตัวเจ้าของว่าป่าอยู่เนี่ยโอ้ถามหามันแล้ว อู้ ถามหามันก็ ปาดครับบัดนี้บานอีเปกครับผม ถามหามันมาแล้วตัวนึง สิดีขี่กับพ่อเห็ดแล้วพี่น้องดวงเขียดเจ็บเห็ดกับพ่อขี่แบบของแท้ โอ้ตัวบักใหญ่ครับผมบานอีเปกครับผมนะครับช่วงนี้มันก็ถือปานอีเปกปานซอยแล้วครับนะฮะโอ้แต่ว่า จะขนเห็ดเราไป เข้ามาจังซี่นะครับบาดถือก็ถือว่าดีครับผมยังใครแน่อยู่นะครับนำพ้องมีป่าอยู่นะครับไปนำทั้งนำหม้อนะครับนำหม้อบ่มีป่านะครับผมไปเบิ่งมาแล้วนะครับแต่ว่าถ้าน้ำบ่แกงก็บ่แน่ครับผมทั้งนำหม้อก็อาจสิมีป่าเนาะเพราะว่านำหม้อก็มาครับผมนำพ้องก็ยู่ขึ้นไปนะครับเลยแบบมันน้ำมันเลยอยู่กันนะครับป่ามันเลยไปเบิดเนาะสะดุ้งมันเลยบ่ถึกนะครับเต้นเลยสิ ฝานบอกจากน้อย ไปเปกก็ได้บุบบอลเหมือนไง ลูกหน่อยแท้ลูกตำลูกหน่อยแท้ ไอ้เกลียงสิวะ เยี่ยมที่กินใจสิ เอานะครับนะครับได้บาทละตัว2ตัวนะครับ ดีแล้วครับนะครับถึงโยกอยู่ถึงเรือนะครับก็สบายไปแน่ครับผมบ่ได้มายืนแช่น้ำไปปวดขานะครับไปตีนเน่านะครับ น้อยบักสะดูนี่กับเขาตัวน่ะ โอ้โหเต้นไปปักไก่ครับผม คืออันคือขาม ปาดสอยนะครับ มันเต้นเก่งเนาะมันโดดได้สูงนะครับ ยกได้แบบสูงแล้วนะครับ มันยังโดดออกอยู่นะครับมันโดดได้แบบเป็นเมตร2 เมตรนะครับ มันโดดขึ้น กระซอยครับโอ้โดดออกแล้วนะครับ ยกขึ้นสูงแล้วนะครับ มันยังเต้นออกอยู่เนาะ ดังตามเฮ็ดมาใส่แล้วดินี่อันนี้เลยขึ้นเลย
ไว้นี่ ที่เดี๋ยวมันเกี่ยวกับเรื่องมันที่อยู่งั้นเสียงมันบ่เคลื่อนเสียงมันบ่มวนบ่หยังมันกระแทกเลยเสียงมันรู้สึกกระแทกมันเหนียวไหมว้าว รถแท็กเตอร์พุ่นเนาะมันรถนั่นเนาะรถใช้งานหนักพุ่นเนาะ เหนียวมันกระแทกเหนียวมัน เบื่อเป็นเบื่อที่มันเนี่ย ข้างฟังเนาะอู้ บาดนั่นน่ะบัดนี้ครับได้แล้วครับผม บาดเนี่ย โอ้ตัวบักงามเลยครับผมมัดอยู่ทั้งคุณเนี่ย โอ้ เต้นถึงหูมองพอดีนะครับได้ตัวนึงครับผมเป็นปลาสอยนะครับเป็นปลาสอยเนาะกะได้จริงๆแล้วครับผมนี่นะครับถ้าเรือบ่คงเค็งเงือบ่อยู่นิ่งนะครับปลามันก็สิบ่ถึกเนาะถ้านิ่งๆแล้วปลามันก็สิถึกนะครับ ก็เป็นปลาสิบโต โอ้ บอกไว้กับพวกเขาไม่ดู โดดออกครับผมสะดุ้งมันที่นะครับสะดุ้ง2 เส้นหา ตอนนี้นะครับน้ำทางเขื่อนอุบลรัตน์นะครับใกล้สิเต็มความจุแล้วนะครับถ้าน้ำหัวนี้ลงไปนี่ก็สิเต็มความจุแล้วนะครับเพราะว่าระบายน้ำลงบ่ได้เนาะระบายลงทั้งน้ำชีบ่ได้นะครับผมว่าน้ำชีก็หลายคือกันนะครับน้ำก็ยังท่วมอยู่นะครับถ้ายังสิระบายลงไปก็โอ้มันคงถึงยากแล้วครับผม แต่น้ำอยู่นี่ก็ไหลคอยนะครับผมน้ำไหลบ่อนค่อยแห้งตัวใดเพราะว่าน้ำทั้งเขื่อนนะครับเห็นบ่ครับผมนะครับได้ปลาตัวนึงนะครับปลาตัวบ่ใหญ่ดอกครับผม เลยบ่ค่อยเห็นเนาะเพราะว่ามันอยู่ทั้งเหลี่ยมข้างของมันนะครับโอ้นะครับเป็นปลาสร้อยนะครับปลาที่บ่ค่อยเห็นชัดเท่าใดนะครับ ก็ต้องขออภัยนำเด้อครับผมนะครับเพราะว่าแต่ก็ไปใกล้เพิ่นก็ยกสะดุ้งนะครับก็ไปใกล้ก็บ่ได้เนาะเรือผมก็เป็นโค้งเก้งนะครับถึงบ่มีหม่องมัดแต่ว่าครับผมมันเป็นปลาอ้อยเป็นอันนี้เพิ่นปลาอ้อยเพิ่นนะครับหลังจากของเพิ่นก็จะให้ใส่ไม้ไผ่นะครับสักหลักไว้เนาะถึงก็บ่ได้เอาออกไปไกลหรอกครับอันนี้มันเป็นเรือเพิ่น บ่แม่นเรือเจ้าของนะครับแต่มีทุนมีหยังก็จังค่อยสิซื้อเรือซื้อหยังไปแล้วครับผมเนาะได้เงินสนับสนุนจาก FC นะครับกันเบิ่งคลิปกันรับชมคลิปนี่แหละครับผมเพื่อที่สิได้ซื้อของนะครับซื้ออุปกรณ์นะครับมาถ่ายทำแบบใหม่ๆให้ได้เห็นชัดเจนนะครับผม
ไปยังน้อยหลอดจ้ะเนาะบ่หลอดครับผมปลาแบบน้อยครับผมนะครับมึงนะครับน้ำไหลแห้งนะครับผมเดี๋ยวสิท่วมสิล้นฟังหมดเบิดแล้วครับผมน้ำท่วมขึ้นหลายนะครับนะครับก็สิเบิ่งกันอีกจักบาทก่อนครับผมป่านะครับก็บ่ค่อยสิถึกเท่าใดนะครับเพราะว่ามันน้ำมันอ่าวกว้างแล้วนะครับมันบ่แม่นแบบอยู่ในวงแคบๆนะครับป่ามันเลยบ่ค่อยถึกนะครับมันน่ะสิมาสนในป่าอ้อยในใต้ต้นไม้น้ำนะครับเนี่ยนะครับกอไผ่พุ่นน่ะต้นไม้ต้นหยังนะครับมันก็สิเข้าไปส้นไปหยังเนาะเพราะว่ามีหม่องหลบหม่องลี้นะครับว่าอยู่อันนี้น้ำมันขึ้นมาหลายนะครับผมปากเลยบ่ค่อยถึงเนาะถึงซ้ำนี้ก็ถือว่าดีแล้วครับผมตั้งแต่น้ำหัวแรกอะบ่มีป่าเลยครับทั้งน้ำพองนะครับมีแต่ทั้งน้ำพวยเนาะทั้งน้ำหม้อนะครับทั้งน้ำม่อนป่าไม่ค่อยถึงดีครับผมแต่ว่าน้ำมาหัวนี่น้ำหม้อบ่เท่าใดครับผม เหมือนว่าถึงอยู่ทั้งน้ำพองเนาะครับผมนะครับขึ้นมาคลิปนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะเด้อครับผมถือสำคัญคอมเมนต์ไว้น้ำครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อไปครับผมสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ